ในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์โกลูฟซอฟหัวหน้าฝ่ายอากาศยานของกองบัญชาการกองทัพอากาศยูเครนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าพวกเขานั้นเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐมีเครื่องบินจำนวนหนึ่งที่จะมาประจำการโดยตรงในดินแดนยูเครนและเครื่องบินอีกจำนวนหนึ่งจะถูกเก็บไว้ที่ฐานทัพอากาศที่ปลอดภัยในต่างประเทศเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของรัสเซียถือเป็นการสำรองความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในกรณีที่ยูเครนนั้นต้องแลกเปลี่ยนเครื่องบินที่ชำรุดหรือว่าอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงรักษาซึ่งยูเครนนั้นยังจะมีเครื่องบินเหล่านั้นอยู่ในฝูงบินปฏิบัติการตลอดเวลาซึ่งจะสอดคล้องกับจำนวนนักบินที่ได้รับการฝึกควบคุมเครื่องบินมาแล้วและถ้าเรามีนักบินมากขึ้นก็จะมีเครื่องบินรองรับสำหรับส่วนนี้ของยูเครนนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับก็มี4ประเทศได้ตกลงที่จะถ่ายโอนเครื่องบินรบ F-16 ให้ยูเครนไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์รวมถึงเนเธอร์แลนด์แม้ว่าประเทศเหล่านี้ยังจะไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าจะบริจาคเครื่องบินเป็นจำนวนที่เท่าไหร่แต่ระบุว่าตอนนี้จำนวนเครื่องบินจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 ลำและอาจมีการเพิ่มในอนาคตอย่างไรก็ตามทางด้านอังเรคาตาโปลอฟประธานคณะกรรมการกลาโหมของรัสเซียนั้นได้ออกแถลงการนะครับแล้วก็ส่งไปยังสื่อต่างๆระบุว่าเครื่องบินรบ F-16 และสนามบินใดก็ตามที่มี F-16 เหล่านี้ประจำกันอยู่หากว่า F-16 เหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้งานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้หรือเป็นเพียงการถูกจัดเก็บไว้ที่ฐานทัพอากาศต่างประเทศโดยมีเจตนาถ่ายโอนไปยังยูเครนซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะถูกทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นปฏิบัติการดำเนินการได้เพราะว่ามันคือเป้าหมายที่ชอบธรรมในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียและเจ้าหน้าที่รัสเซียคนอื่นๆต่างพยายามจะยกระดับคำเตือนนับตั้งแต่การเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมาตั้งแต่ปี 2565 บอกว่ารัสเซียนั้นอาจจะมุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินของสงครามยูเครนที่ประจำการอยู่ในต่างประเทศนั่นเองครับส่วนเบลารุสเองนะคะรัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสพลโทวิสเตอร์เคนินเองระบุเพิ่มเติมค่ะว่าตอนนี้กำลังร่วมซ้อมรบนิวเคลียร์กับรัสเซียอยู่โดยการซ้อมรบครั้งนี้เป็นมาตรการเชิงรุกเพื่อเพิ่มความพร้อมของเราในสิ่งที่เรียกว่าการใช้อาวุธแก้แค้นตอนนี้กำลังมีความมุ่งมั่นมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับการตอบสนองภัยคุกคามนะคะที่มีต่อประเทศของเราและรัฐสหภาพระหว่างรัสเซียและเบลารุสไม่ได้บอกว่าเป็นการซ้อมรบนี่จัดขึ้นที่ไหนนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับอาวุธชนิดไหนบ้างค่ะแต่ในขณะที่เบลารุสเนี่ยมีชายแดนติดกับ3สมาชิกนาโตไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียด้วยนะคะพลโทวิสเตอร์เครนินเองระบุเพิ่มเติมค่ะว่าไม่ได้มีเป้าหมายด้วยที่จะไปก่อความตึงเครียดใดๆในประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคและไม่ได้ฉายภาพที่จะไปข่มขู่ทางทหารกับประเทศที่3หรือประเทศอื่นใดเลยเราเป็นรัฐที่รักสงบไม่ได้คุกคามหรือหาทางเผชิญหน้ากับใครแต่เราจะเก็บรักษาดินปืนของเราเอาไว้ค่ะก่อนหน้านี้ปีที่แล้วค่ะปูตินและอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสเองได้เคยเปิดเผยนะคะว่ารัสเซียกำลังย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีบางส่วนเข้าไปที่เบลารุสหัวลบเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสมรภูมิรบซึ่งตรงกันข้ามกับอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่มีพิสัยทำการไกลกว่ามีเจตนากำจัดทิ้งเมืองทั้งหลายของศัตรูนะคะบรรดานักวิเคราะห์ทางตะวันตกก็เชื่อว่าการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีมันมีความสำคัญในความคิดนะคะของรัสเซียมากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่เริ่มทำสงครามกับยูเครนค่ะเนื่องจากว่ากองกำลังตามแบบของพวกเขาเองกำลังประสบปัญหาในการทำสงครามช่วง2 ปีแรกแต่ในทฤษฎีหนึ่งเองอาวุธนิวเคลียร์อาจจะถูกใช้เพื่อสร้างความตกตะลึงให้กับตะวันตกก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปโหมกระพือสงครามนิวเคลียร์อย่างเต็มรูปแบบนะคะนี่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่จะโหมกระพือวงจรสถานการณ์ลุกลามบานปลายให้เริ่มมีขึ้นเรื่อยๆค่ะพูดถึงฝรั่งเศสนะคะแล้วก็สหรัฐค่ะทั้งไบเดนทั้งมาครงเองตอนนี้ตกลงกันที่จะใช้สินทรัพย์รัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้ในชาติตะวันตกค่ะเอาไปใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยงไปช่วยยูเครนนะคะโจไบเดนนะคะผู้นำของสหรัฐนะคะเปิดเผยค่ะว่าเขาได้บรรลุข้อตกลงกับมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสแล้วนะคะเกี่ยวกับการใช้สินทรัพย์รัสเซียที่ถูกแช่แข็งเอาไว้เพื่อจะไปช่วยเหลือยูเครนค่ะกลุ่มประเทศ G7 และสหภาพยุโรปกำลังที่จะพิจารณาวิธีการใช้สินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งอยู่ในบรรดาชาติตะวันตกให้กับยูเครนได้รับเงินกู้ล่วงหน้าจำนวนมากณขณะนี้แล้วก็จัดหาเงินทุนให้กับรัฐบาลยูเครนในปี 2025 ด้วยค่ะเงินของกองทุนธนาคารกลางรัสเซียประมาณ 260,000 ล้านยูโรหรือ 10.3 ล้านบาทถูกอายัดไว้ทั่วโลกแล้วส่วนใหญ่อยู่ในสหภาพยุโรปกองทุนดังกล่าวนี้สามารถทำกำไรได้นะคะ 2,500 ล้านยูโรค่ะถึง 3,500 ล้านยูโรต่อปีแนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนนะคะจากรัฐบาลสหรัฐในการใช้สินทรัพย์แห่งนี้เป็นรายได้ที่มั่นคง
เพื่อให้การบริหารสินเชื่อขนาดใหญ่จำนวน 50,000 ล้านดอลลาร์ที่สามารถระดมทุนได้ในตลาดค่ะขณะที่รัสเซียก็บอกค่ะว่าการหาผลกำไรจากกองทุนที่ถูกแช่แข็งถือเป็นการขโมยค่ะแต่อย่างไรก็ตามแม้การทำกำไรจากสินทรัพย์ของรัสเซียจะถูกแช่แข็งนะคะได้สร้างความกังวลบางประเทศละค่ะแต่สหรัฐก็ประกาศชัดเจนว่าสหรัฐและสมาชิกพันธมิตรใน G7 จะเดินหน้าต่อไปค่ะครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายข่าวต่างประเทศวันนี้ไปดูที่อินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมครับที่หมู่บ้านคาเลมปังนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่6มิถุนายนปรากฏว่าคุณแม่นะครับลูก4คนวัย50ปีหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอยนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยต้องเดินผ่านป่าเพื่อไปขายอาหารที่ตลาดใกล้บ้านของเธออย่าบอกนะคะเจ้างูตัวนี้สุดท้ายนี่ฮะไปพบว่าเธอนั้นถูกงูเหลือมเขมือบครับคุณผู้ชมนะฮะเขาต้องไปจับงูเหลือมตัวนี้แล้วก็ผ่างูเหลือมเนี่ยนะออกพบร่างของเธอเนี่ยนะอยู่ในท้องของงูตัวนี้ครับโอ้โหนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่างูตัวนี้มันขนาดใหญ่ความยาว20ฟุตขดอยู่ในพุ่มไม้ข้างทางนั่นแหละนะครับเขาก็คาดกันว่าเธอน่าจะถูกงูนั้นรัดแล้วก็เขมือบเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับคุณผู้ชมดูนี่ฮะไปผ่าท้องมาทางด้านมูอาดีโรซี่หัวหน้าหมู่บ้านคาเลมปังซึ่งเป็นสถานที่ฟาริดาและครอบครัวใช้ชีวิตอยู่เปิดเผยนะว่าสามีเนี่ยตามหาเธอทั้งวันนะสุดท้ายเนี่ยก็ไปพบงูตัวหนึ่งที่ท้องบวมเป่งเขาก็สงสัยว่างูตัวนี้อาจกินภรรยาของเขาเข้าไปและสุดท้ายชาวบ้านช่วยกันจับงูมาผ่าท้องก็พบร่างของเธอนะฮะก่อนนำไปประกอบพิธีฝังและบอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้มาก่อนนะฮะและก็ตอนนี้ต้องออกมาเตือนให้ทุกคนระมัดระวังเวลาเดินผ่านป่านะครับนี่ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกในอินโดนีเซียนะครับมันเคยเกิดขึ้นมาบ้างในหมู่บ้านห่างไกลมักที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของงูขนาดใหญ่ต้องระมัดระวังนะคะถ้าไปเดินป่าแล้วงูตัวใหญ่มากค่ะนี่ก็เป็นข่าวน่าเศร้า20 ฟุตมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ